บอกเลยต้องใช้บินนะคะ4 คนเยอะจริงๆขึ้นไปบนนู้นเอายังสนุกอยู่นั่งเกิน2 คนเอามาลงไปด้วยได้ไหมมาลงไปด้วยได้ไหมนี่ตรงนี้มีกระเช้า